Grand Story อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับ ตรงครับ พี่ตาค่ะ แกงครับ วันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของพวกเราคือ ปืนไม้ตีมนี่เลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันก่อนเลย ป้า
อยากเล่นแล้วพี่ตาย มาเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่าคนละ5นัดแล้วก็เดี๋ยวสลับกันเล่นพี่ตายล้มสี่ นับเป็นกระป๋องเลยใช่ เพื่ ไหม อนเดียวสอง เอ้ย ทำไมโดนอันเดียวอย่างเงี้ย โอ้โห ก็คือลุ้นมากทำไม โอ้ มันมี ยเกือบสี่ โอเค อันนี้ก็คือทำง่ายมากถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ไปทำกันดูได้ ถ้าอยากเพิ่มความแรงของปืนนะครับ เราต้องเพิ่มความยาวของไกปืนถึงปากกระบอกปืนนะครับ มันจะทำให้แรงขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย